สวัสดีค่ะอันพามากินชมพู่บ้านน้องนะคะดอกเต็มเลยค่ะอันนี้สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ได้นะคะแต่ลูกมันจะเล็กเนาะบางลูกก็แก่แล้วบางลูกก็อ่อนนะคะถ้าเป็นสีชมพูยังไงค่ะแก่แล้วนะคะลูกเขาจะไม่โตไปมากกว่านี้แล้วนะคะค่ะที่มันแบบสีชมพูเรื่อยๆนั่นก็คือแก่แล้วเนาะส่วนตรงนี้ก็ยังแบบอ่อนๆอยู่ก็ยังกินไม่ได้นะคะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะนี่ค่ะเต็มเลยชมพูนะคะถัดมาแล้วมาย่อมแล้วเสร็จโจรเลยละค่ะอันอยู่บ้านนะอุดกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวอันก็จะพาเก็บชมพูไปกินกันนะคะไม่ย่อมอ่ะโอ้ยมันจะดกไปไหนนะคะเต็มค่ะอยู่ต่างจังหวัดข้อดีตรงนี้ค่ะไม่ต้องซื้อต้องหานะคะเด็ดเอากินตามข้างบ้านตามรั้วบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะของเรามีก็แบ่งปันกันไปของเพื่อนบ้านมีก็แบ่งปันกันนะคะไม่ขึ้นได้ขายแล้วค่ะต่างจังหวัดเนาะเพราะว่าแต่ละบ้านก็มีคนละต้น2ต้นค่ะเต็มเลยนะแม่ยมดูสิเดี๋ยวจะพากินชมพู่นะแต่วันนี้ฝนตกเพื่อนๆนั้นไม่ค่อยอยากส้มเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าวันไหนแบบเปรี้ยวป่าเดี๋ยวจะพาตำมะยมนะเพื่อนดูสิโอ้โหจะดกกระดกกระดอกกระเดียแท้เลยค่ะเต็มต้นค่ะนี่บรรยากาศยามสายเพื่อนๆประมาณ8โมงเช้าเนาะฝนตกเมื่อคืนนะคะชุ่มฉ่ำเลยค่ะต้นไม้บานิยาในจะปงปุ๊บปงปูแล้วทีนี้นะคะชาอมเอ่ยผักมะลิลาเอ่ยไม่ใช่มะลิวันเนาะผักเชียงดานะคะผักแคบผักแซวอย่างเงี้ยว่ากันไปค่ะเพื่อนเพื่อนประยมมันดกมากมากอะเอ็มเลยนะคะอันเดินไปเก็บมะเขือพวงค่ะแต่ก็เดินมาตลาดทุกวันก็จ้องทุกวันนะเมื่อไหร่ประยมมันจะแก่มันแก่แล้วนะคะแต่พอมันแก่แล้วเราก็ไม่นึกอยากกินนะคะเออด้วยความที่ฝนมันตกอากาศมันเย็นนะไอ้อาจะพากินชมพู่นะคะไปกินสดๆจากต้นไปเลยดูสิว้าติตัวที่ทางกระมังหม้อนะคะนะคะข้างบนนี่จะสุกแล้วนะลูกแดงๆค่ะแมงไม่มีเลยค่ะไม่มีสักแมงเลยค่ะอันกินไม่ค่อยเจอแมลงนะอาจจะด้วยช่วงนี้ผลไม้เยอะมั้งคะหนอนผีเสื้อไม่มีปกติเราก็กัดลูกไหนก็เจอหนอนผีเสื้อนะคะแต่วันนี้กัดเป็นหลายลูกยังไม่เจอสักเม็ดเลยนะคะเดี๋ยวพากินมันอร่อยมากนะชมพู่สดๆจากต้นค่ะเพื่อนเมื่อคืนฝนตกนะคะล้างให้เรียบร้อยหวานนะคะลูกเขาไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วค่ะเพื่อนไม่มีเม็ดด้วยแมงก็ไม่มีแบบนี้แก่แล้วนะคะเขาเรียกกินทิ้งกินกว้างเพื่อนๆมันเยอะมากๆชมพู่ออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ยานะคือปลูกทิ้งปลูกกว้างปลูกตามธรรมชาตินะคะแต่ละบ้านก็มีคนละต้น2ต้นเนาะมะยมก็เต็มเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอมันแดดกล้าๆนะร้อนๆเราจะตำมะยมกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาสอยนะมะยมตรงนู้นกินสดๆจากต้นนี่ฟินดีนะเพื่อนๆเต็มเลยนะลูกเป็นพวงนะแต่ลูกน้อยเยอะนะคะเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หน้าน่าจะแก่เต็มที่ลูกเขาไม่ใหญ่ไปกว่านี้ค่ะลูกตะมุตะมิค่ะอาจจะด้วยความที่เขาไม่ได้กินปุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้ลูกมันไม่ใหญ่นะ
ปกติอันมากินทุกครั้งมันจะเป็นแมงนะคะอันนี้ไม่มีเลยเนื้อแน่นมากเลยฝนล้างให้แล้วเมื่อคืนนะคะฝนตกทั้งคืนเลยร้อนมา 2-3 วันเนาะอากาศร้อนมากๆนะคะบนดอยแต่เมื่อคืนตัวเมืองก็หนักแต่บ้านอันก็หนักพอสมควรนะแต่อยากให้ตกอีกสักรอบนะคะต้นไม้ใบหญ้าเราจะได้แบบอิ่มน้ำเนาะคือตกวันแรกหน้าดินมันแห้งเกินไปนะคะมันยังไม่อิ่มพอเนาะแล้วมันก็ทำให้ผักไม้ไส้เกลือเนาะผักอะไรนะผักสวนครัวต่างๆเขาชูช่อนะคะได้น้ำฝนมันจะงามกว่าน้ำธรรมดาค่ะราคาเดี๋ยวเรามันแก่อีกหน่อยจะพามาเก็บนะเพื่อนๆ เต็มเลยเก็บแบบ2กะละมังก็ไม่หมดนะคะเจอกันที่บ้านค่ะบ๊ายบายมะม่วงข้างบ้านนะเพื่อนๆ เต็มเลยแต่วันนี้ไม่มีใจนะคะเดี๋ยวมื้อต่อไปจิ้มเกลือกันเนาะเต็มเลยนะคะลูกดกมากๆเลยนะคะเนี่ย